วันนี้เราจะพาทุกคนออกเรือกับประวัติศาสตร์แบบสองโทนค่ะด้านหนึ่งคือโลกที่มีบันทึกชัดเจนมีชื่อคนมีวันที่ครบแต่อีกด้านหนึ่งคือเรือที่เหมือนโดนลบออกจากหน้ากระดาษประวัติศาสตร์ไปทั้งลำไม่เหลือแม้แต่ซากเลยฟังดูหลอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่าเรื่องอะไรบ้างครับ ด้านแรกเราจะไปฝั่งแผ่นดินใหญ่ดูการบุกเบิกแคลิฟอร์เนียของสเปนว่าเขาขีดเส้นลงบนแผนที่โลกใหม่ยังไงอีกด้านหนึ่งเราจะลงไปในทะเลแคริบเบียนกับตำนานเรือผีซานมิเกลเรือคาราเวลที่เล่าว่าหายไปทั้งลำพร้อมลูกเรือ50คนจนวันนี้ยังไม่พบซากเลยค่ะฝั่งหนึ่งมีหลักฐานชัดเจนอีกฝั่งหนึ่งคือเงียบกริบนี่มันหนังคนละเรื่องชัดแต่ดันใช้คำโปรยว่าจากจักรวรรดิสเปนเหมือนกันนี่ล่ะค่ะถ้าย้อนไปศตวรรษที่16-17แผนที่โลกตอนนั้นยังมีพื้นที่สีขาวๆว่างๆเยอะมากโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาเหนือสเปนตอนนั้นพึ่นโค่นอาณาจักรแอสเท็กลงเรียบร้อยแล้วยังไม่พออยากรู้ต่อว่าเลยจากเม็กซิโกขึ้นไปข้างบนมันมีอะไรอีกแปลว่าเขาไม่ได้คิดแค่ว่าเราได้เม็กซิโกแล้วพอแล้วแต่คือมีอะไรให้ยึดเพิ่มอีกไหมแนวคิดโคตรจักรวรรดิเลยครับใช่ค่ะแรงผลักดันหลักๆมีทั้งความรวยทองทรัพยากรศรัทธาเผยแพร่ศาสนาและเกียรติยศชื่อเสียงสูตรคลาสสิกของจักรวรรดิสเปน Go God Glory เลยค่ะแล้วแคลิฟอร์เนียเข้ามาเกี่ยวตรงไหนครับปีคศ1542มีชายคนหนึ่งชื่อควานโรดริเกสกาบริโยได้รับคำสั่งให้แล่นเรือขึ้นไปทางเหนือจากเม็กซิโกเพื่อไปดูว่าชายฝั่งด้านบนมีอะไรบ้างเขาลอยเรือขึ้นไปเรื่อยๆจนไปเจออ่าวสวยมากแห่งหนึ่งตอนนั้นเขาตั้งชื่อว่าซานมิเกลปัจจุบันคืออ่าวซานดิเอโกที่เรารู้จักกันค่ะอ้าวซานมิเกลมาแล้วชื่อโคตรคุ้นเลยครับจำชื่อไว้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวมันจะกลับมาในเวอร์ชั่นหลอนๆฝั่งทะเลแคริบเบียนทีหลัง แต่กาบริโยโชคไม่ดีค่ะระหว่างสำรวจเขาพลาดตกได้บาดเจ็บหนักแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตบนเกาะระหว่างทางภารกิจเลยเหมือนหยุดกลางอากาศต้องรออีกเกือบ60ปีกว่าจะมีคนมารับช่วงต่อโหขีดเส้นแผนที่ด้วยชีวิตจริงๆนะครับไม่ได้โรแมนติกแบบในหนังเลยคนที่รับไม้ต่อชื่อเซบาสเตียนบิตสกาอิโนปีคศ1602เขามาแบบเนิร์ดจัดเตรียมตัวดีมีทั้งเรือ3ลำมีนักทำแผนที่มีคนวัดชายฝั่งครบชุดเขาเป็นคนที่เจอมอนเทเรเบและบันทึกไว้ชัดๆเลยว่าเป็นท่าเรือที่ดีที่สุดเท่าที่จะหวังได้ทั้งกำบังลมได้ทุกทางมีไม้มีน้ำจืดพร้อมเหมาะกับการตั้งเป็นท่าเรือยุทธศาสตร์สุดๆฟังดูเหมือนเขาได้โลเคชั่นทองสำหรับตั้งเมืองแบบอนาคตซิลิคอนวัลเลย์เลยนะครับใช่ค่ะแล้วมันก็กลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของการตั้งอาณานิคมในเวลาต่อมาจริงๆแต่กว่าบิสไกโนจะทำแผนที่เสร็จลูกเรือโดนโรคเลือดออกตามไรฟันเล่นงานจนเกือบไม่เหลือแรงจะกลับบ้านสมัยนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะขาดวิตามินซีใช่ไหมครับแค่เห็นว่าเหงือกบวมกินอะไรไม่ได้แล้วค่อยๆตายไปทีละคนใช่ค่ะบันทึกบอกเลยว่าเหงือกบวมเปื่อยแผลไม่หายร่างกายอ่อนแรงเป็นโรคที่ทำให้กองเรือทั้งกองแหลกสลายได้แบบไม่ต้องมีศัตรูเลยธรรมชาติล้วนๆค่ะฝั่งแผ่นดินนี่เลยเต็มไปด้วยตัวหนังสือชื่อคนสถานที่วันที่เหตุการณ์แต่ฝั่งทะเลผมเดาว่าเรื่องจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับใช่เลยค่ะตัดภาพจากโลกที่มีบันทึกชัดๆไปสู่โลกที่มีแต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างกันบ้างฝั่งทะเลแคริบเบียนในศตวรรษที่17เป็นเหมือนทางด่วนลำเลียงสมบัติของสเปนเรือที่ขนทองเงินจากโลกใหม่กลับยุโรปต้องผ่านแถบบาฮามาสกับช่องแคบฟลอริดามันเลยสำคัญมากในเชิงยุทธศาสตร์ทั้งเป็นเส้นเลือดเศรษฐกิจและเป็นแหล่งซ่อนตัวของโจรสลัดด้วยถ้าคุมตรงนี้ได้ก็เหมือนคุมประตูห้องเซฟของจักรวรรดิสเปนเลยใช่ไหมครับประมาณนั้นเลยค่ะในบางสมมุติฐานเลยเล่าว่าสเปนอาจจะต้องส่งเรือสำรวจขนาดเล็กเข้ามาเก็บข้อมูลเชิงลึกทำแผนที่แนวปะการังตรวจเส้นทางหลบโจรสลัดดูจุดอันตรายตรงนี้เองที่ตำนานเรือคาราเวลชื่อซานมิเกลโผล่ขึ้นมาค่ะเขาว่ากันว่ามีเรือคาราเวลลำหนึ่งบรรทุกลูกเรือประมาณ50คนเข้ามาสำรวจหมู่เกาะบาฮามาสแล้วจู่ๆก็หายวับไปทั้งลำไม่มีใครกลับมาไม่มีซากเรือไม่มีบันทึกในฝั่งตรงข้ามเลยฟังแบบนี้คือเรือผีเต็มตัวเลยครับ
แต่คำถามแรกที่โผล่มาในหัวคือ แล้วเอกสารอยู่ไหน ใช่ค่ะ นี่แหละจุดสำคัญ นักประวัติศาสตร์ลองไปไล่เอกสารเก่าในคลังใหญ่ของสเปนจริงๆ ปรากฏว่าไม่เจอหลักฐานตรงๆ ว่ามีเรือสำรวจชื่อซานมิเกลหายไปที่บาฮามาสแบบในตำนานเลย อ้าว แล้วชื่อซานมิเกลมาจากไหนกันแน่ครับ มันอาจจะเกิดจากการสับสนของข้อมูลหลายเคสมาผสมกันค่ะ เช่น เรือซานมิเกลเอลอาคังเคนที่จมแถวฟลอริดาในปี 1659 เป็นเรือส่งสาร มีคนรอดประมาณ 33 คน และในยุคหลังมีการค้นพบซากแล้วด้วย หรือเรือซานมิเกลลำอื่นที่อยู่ในกองเรือสมบัติปี 1715 ซึ่งจมเพราะพายุเฮอริเคนแถวฟลอริดาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เรือสำรวจและไม่ใช่บาฮามาสตรงๆ เหมือนเราเอาชื่อเรือจริง พายุจริง และแถบทะเลอันตรายจริงมาปั่นรวมกันแล้วเล่าต่อจนกลายเป็นตำนานเรือสำรวจ 50 คนหายเกลี้ยงค่ะ ฟังดูเหมือนทฤษฎีแฟนฟิกชั่นเวอร์ชั่นประวัติศาสตร์เลยครับ ทีนี้ถึงแม้เรือสำรวจซานมิเกลแบบที่เล่ากันจะไม่มีหลักฐานจริง แต่เราสามารถจำลองภาพจากข้อมูลเรือสเปนยุคนั้นได้ ว่าถ้ามีจริงมันน่าจะหน้าตาประมาณไหน นักวิชาการคาดว่ามันน่าจะเป็นคาราเวลประเภทคาราเวล่าเรดอนดาระวาง 60-80 ตัน ยาวประมาณ 20-25 เมตร กินน้ำลึกค่าราว 2 เมตร เหมาะกับเข้าน้ำตื้น แต่ก็เสี่ยงชนหิน เรือเล็กแต่บรรทุกคนถึง 50 ชีวิต เท่ากับแคบ แออัด เครียดง่าย ตัวเรือทำจากไม้โอ๊กไม้สน ซึ่งในน้ำอุ่นเขตร้อน โดนเพลียงเจาะไม้เล่นงานหนักมาก 50 คนบนเรือยาวแค่ประมาณตึก 7-8 ชั้นต่อกัน แค่นึกภาพก็ได้กลิ่นอับแล้วครับ แล้วยังต้องเจอเรื่องสุขภาพด้วย โรคยอดฮิตคือเลือดออกตามไรฟัน แบบที่เราพูดไปแล้ว บนเกาะแถบบาฮามาสส่วนใหญ่เป็นหินปูนแห้งแล้ง แทบไม่มีผลไม้สดๆให้กิน ขาดวิตามินซีง่ายมาก ลูกเรือเลยอ่อนแอ เหนื่อยง่าย พอถึงจังหวะวิกฤต เช่น พายุเข้า มันจะทำงานไม่ทัน ปีนเสา ดึงใบเรือ ย้ายสมอ ไม่ไหวกันทั้งลำ แสดงว่าเรือไม่ได้แพ้แค่พายุ แต่แพ้สภาพร่างกายร่วมด้วย จุดที่โหดของบาฮามาสคือธรณีสันฐานมันคนละโหมดกับทะเลทั่วไปค่ะ จากน้ำลึกระดับมหาสมุทรเป็นพันเมตร อยู่ดีๆโผล่มาเป็นพื้นทรายตื้นแค่ 3-5 เมตร บนบาฮามาแบงก์แถมเต็มไปด้วยแนวปะการังที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ถ้าเป็นเกมนี่คือแมปกับดักแบบแทบจะโกงผู้เล่นเลยนะครับ และพอใส่พายุเฮอริเคนเข้าไป ความโหดจะคูณ 10 เลยค่ะ มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า white water พายุจะกวนทรายสีขาวขึ้นมา จนผิวน้ำทั้งแผงกลายเป็นสีขาวขุ่น กัปตันจะมองไม่ออกเลยค่ะ ว่าตรงไหนน้ำลึก ตรงไหนขึ้นแนวปะการัง หรือสันทราย แล้วก็ตุ้มชนเขาเต็มๆ นี่ก็คือขับเรือแบบปิดตาไปบนเขาวงกฏหินใต้น้ำเลยสิครับ ยังไม่พอค่ะเท่านั้นมีกระแสน้ำอุ่นเกาสตรีมไหลแรง 3-5 น็อต ถ้าเรือใบเสียหาย ใบขาดหรือบังคับทิศไม่ได้ เรือจะโดนกระแสน้ำพาไปเกยเตื้อน หรือชนโขดหินในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ยุคนั้นยังไม่มีนาฬิกาทะเลแม่นๆ หาค่าลองจิจูดไม่ได้ ต้องใช้วิธี dead reckoning คือกาบจากความเร็วกับทิศเอง ถ้ากระแสน้ำแรงผิดจากที่คิดนิดเดียว ระยะจริงๆ บนทะเลอาจคลาดไปเป็น10 ไมล์ทะเลได้เลยค่ะ สรุปคือเอาเรือเล็กที่โครงสร้างเริ่มผุใส่คน 50 คนที่สุขภาพขาลง แล้วโยนเข้าไปในเขาวงกฏปะการัง บวกพายุ บวกกระแสน้ำแรง โดยมีแผนที่ที่ไม่ค่อยตรง มันจะรอดนี่สิแปลกครับ สมมุติว่าเรือซานมิเกลแบบในตำนานมีจริง แล้วหายไปในบาฮามาสจริง คำถามใหญ่คือ แล้วทำไมเรายังไม่เคยเจอซากเรือเลย นักโบราณคดีใต้น้ำเสนอเหตุผลไว้หลายข้อค่ะ เช่น 1. เพลียงเจาะไม้เทเรโดนาวานิสในทะเลอุ่นอย่างแคริบเบียน เพลียงพวกนี้กินโครงสร้างไม้ได้ทั้งลำภายในไม่ถึง 50 ปี ตัวเรือไม้แทบไม่เหลือกลายเป็นผงผุๆเหลือแต่ผองโลหะอย่างปืนใหญ่สมอ ซึ่งก็จะถูกสนิมกับปะการังหุ้มจนดูเหมือนก้อนหินธรรมชาติไปแล้ว 2. ตะกอนทรายเคลื่อนตัวตลอดเวลา พายุแต่ละลูกย้ายทรายได้มหาศาล ซากเรืออาจถูกฝังลึกลงไป 5-10 เมตร อยู่ใต้พื้นทรายที่ดูเรียบๆจากบนผิวน้ำ หรือบางช่วงโผล่ขึ้นมาให้เห็นแป๊บเดียว แล้วก็โดนฝังใหม่อีกรอบ
3. สัญญาณโลหะเบามาก เรือคาราเวลเป็นเรือไม้ โลหะมีไม่เยอะ เครื่องวัดสนามแม่เหล็ก หรือโซนาร์ที่ใช้ค้นหาซากเรือยุคนี้ มักจะไปเจอสัญญาณลวง จากเศษเหล็กสมัยใหม่ ขยะทะเล หรือชั้นแร่มากกว่าจะจับเรือเล็กๆแบบนี้ได้ตรงๆ งี้ก็คือแม้เราจะส่งหุ่นยนต์ AUV หรือเอาโซนาร์ไปสแกนทั้งแถบ ก็ยังมีสิทธิ์เดินผ่านหลุมศพเรือโดยไม่รู้ตัวอยู่ดี ใช่ค่ะ ดังนั้นคำว่ายังไม่พบซากเลย ไม่ได้แปลว่าไม่จมจริงเสมอไป แต่มันแปลว่าธรรมชาติ บวกเวลา บวกเทคโนโลยีเรายังไปไม่ถึงมากกว่า พอฟังสองฝั่งแล้ว ผมรู้สึกเลยว่าฝั่งแคลิฟอร์เนียนี่คือโลกที่มีเสียง เรารู้ว่าใครเดินไปไหน บันทึกอะไรไว้บ้าง ใครตายยังไง ใครสารต่อภารกิจต่อ ส่วนฝั่งทะเลแคริบเบียน โดยเฉพาะเคสซานมิเกลแบบตำนาน คือโลกที่เงียบ เรามีแต่เสียงกระซิบว่าเรือผี 50 ชีวิตหายทั้งลำ แต่พอไปเปิดแฟ้มเอกสารจริงๆ กลับเจอแต่รูโหว่เต็มไปหมด สิ่งที่น่าสนใจคือถึงตำนานเรือสำรวจซานมิเกลลำนี้จะไม่มีหลักฐานตรงๆ แต่องค์ประกอบที่มันหยิบมาเล่า พายุเฮอริเคนไวท์วอเตอร์เพลียงเจาะไม้ ความผิดพลาดของแผนที่ ทั้งหมดเป็นของจริงที่ทำให้เรือสเปนจมนับพันลำในยุคนั้นจริงๆค่ะ คือเรื่องแต่งจากวัตถุดิบที่โหดจริง ใช่ค่ะ แล้วมันสะท้อนบทเรียนใหญ่ด้วยว่าฝั่งแผ่นดินถ้ามีคนรอดเขียนบันทึก เรามีหนังสือประวัติศาสตร์ให้อ่าน ฝั่งทะเล ถ้าไม่มีรอดเลยสักคน ไม่มีใครเขียนรายงานกลับบ้าน ประวัติศาสตร์ส่วนนั้นก็จะถูกเขียนด้วยความเงียบแทน สุดท้ายคนรุ่นหลังเลยต้องมานั่งต่อจิ๊กซอว์เอง ใช้ทั้งประวัติศาสตร์ วิศวกรรมนาวา ภูมิศาสตร์ทะเล และวิทยาศาสตร์ มาช่วยเดาว่าจริงๆแล้วมันอาจเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องแยกให้ออกด้วยว่าอะไรคือหลักฐานจริง อะไรคือตำนานที่แต่งขึ้นทีหลัง ไม่งั้นเราอาจเผลอเชื่อว่าเรือสำรวจซานมิเกล 50 คนหายเกลี้ยง ทั้งที่มันอาจเป็นการเอาหลายเหตุการณ์จริง มาปรุงรวมกันเฉยๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตำนานแบบนี้มันเล่าเพลินมากนะครับ แค่คิดภาพเรือสำรวจเล็กๆ ลอยเข้าไปในเขาวงกฏสีฟ้าสวย แล้วหายไปตลอดกาลก็ขนลุกแล้ว เหมือนธรรมชาติแอบกระซิบเบาๆว่า มนุษย์จะขีดเส้นบนแผนที่โลกใหม่ยังไงก็ได้ แต่สุดท้ายเส้นที่สำคัญที่สุด คือเส้นที่ธรรมชาติอนุญาตให้ข้าม หรือไม่ให้ข้ามต่างหาก ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป